มุกมีธุระวันนี้ก็คืออยากจะมาถามเรื่องธุรกิจอย่างข้อแรกเงินก้อนแรกที่ลงทุนกันก็อยู่ประมาณคนละหลักหมื่นแต่ว่ารวมๆแล้วก็เป็นหลักแสนเหมือนกันนะแต่ว่าหลักๆที่มาบ่อยๆก็จะเป็นพี่วิกเตอร์กับเมฆนี่แหละก็ต้องมาสิยะเพราะพวกเธอเป็นเจ้าของอ่ะที่มีหน้าร้านมันก็เป็นอย่างนี้ซึ่งถ้าเป็นธุรกิจเสื้อผ้าเนี่ยพี่คุมคุณภาพอยู่แล้วมุกเคยเห็นพี่เมฆแบบพี่เมฆอย่างนี้ซูมลงทุนรวมๆแล้ว2 แบรนด์นี้2 แบรนด์นี้นะครับสวัสดีครับเสียงก็คือหายไปแล้วนะมุกวันนี้นะคะทำอะไรละค่ะวันเนี้ยชื่อรายการใหม่รายการใหม่เหรอใช่แล้วก็ยังไม่รู้ฉันไม่รู้ไงนอกจากรายการใหม่เนี่ยผมใหม่ด้วยสีดำแล้วค่ะเทปแรกที่สีผมใหม่นอกจากผมใหม่แล้วหน้าใหม่เราเล่นเฮ้ยหน้าใหม่ได้ด้วยไม่ได้มุกมีธุระวันนี้ก็คืออยากจะมาถามเรื่องธุรกิจคือรายการเนี้ยน้องเก่าจะขึ้นมาเพื่อเหมือนแบบคุยเรื่องที่มันจริงจังขึ้นมานิดนึงก็คือเรื่องธุรกิจเรื่องการงานของแบบแขกรับเชิญแต่ละคนแล้วแขกคนแรกก็คนอื่นไกลจริงๆบ้านเรามีธุรกิจแบบยุบยิบมากเลยเนาะแต่ว่าธุรกิจค่ายมวยจริงๆพ่อเราก็มีแบบทำไว้นิดๆหน่อยๆแต่ว่าตอนนี้คือลูกชายก็มาทำเป็นค่ายมวย The Art of Boxing อย่างนี้เลยที่ไม่น้องอยากรู้ว่าแบบเริ่มต้นเนี่ยยังไงจริงๆต้องบอกก่อนว่าจริงๆมันไม่ได้เป็นค่ายมวยมันเป็นที่สอนมวยมากกว่าส่วนจุดเริ่มต้นนะมันเกิดจากที่ว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่กำลังเริ่มโควิดเลยแล้วก็เป็นช่วงที่พี่ไม่มีงานว่างๆอยู่พอดีว่างเหมือนกันน้องอะไรงอกขึ้นมาช่วงโควิดเยอะมากตอนนั้นแค่เริ่มรู้สึกว่าอยากฝึกพวกแบบมวยเฉยๆจริงๆชอบมวยสากลอยู่แล้วตั้งนานแล้วแต่ว่าพ่อไม่อยากให้เรียนสุดท้ายแล้วก็เลยเหมือนแบบบางคนเราก็เลยมาเรียนพอเริ่มเรียนแล้วก็เริ่มชอบใช่เริ่มชอบแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่ายิมมวยสากลคือจริงๆในไทยมันน้อยมากและในกรุงเทพแบบก็น้อยมากๆเหมือนกันคือส่วนใหญ่ที่ขึ้นกันเขาเป็นมวยไทยกันหมดถูกต้องนั่นแหละคือปัญหายิมในการที่สากลไปเลยที่ต่อยสากลไปเลยยากมากๆแล้วตอนนี้ก็คือทำกับใครบ้างเห็นแบบมีพี่ดาราหลายๆคนมาตอนนี้มีหุ้นส่วน4 คนครับมีผมแล้วก็มีพี่วิกเตอร์พี่วิกเตอร์นี่เขาก็จริงๆเขาชอบพวกกีฬาต่อสู้อยู่แล้วอีกคนหนึ่งก็คือพี่เป็ดเขาเป็นเฮดโค้ชของที่นี่เขาเป็นโค้ชสอนอีกคนหนึ่งก็จะเป็นน้องป๊อปคนนี้เขาจะเป็นหลักๆจริงๆตอนแรกเขาเป็นคนถ่ายรูปดูแลโซเชียลยิมแต่ตอนนี้เขาไปเรียนต่อที่อังกฤษเขาก็เลยทางไปใช่ปีเดี๋ยวคงกลับมาแล้วก็ถือว่าแบบก็ช่วยกันทำแบบคนละด้านแล้วลูกค้าเราบ้างล่ะลูกค้านี่คือเป็นแบบคนแกมมี่กันเยอะนะเป็นเพื่อนเรากันเองมีมุกคนเดียวไม่เป็นลูกค้าเราพักก่อนจริงๆถ้าเป็นลูกค้าที่มาโดยเป็นประจำเนี่ยถ้าหลักๆจะเป็นจอร์จกับไบร์ทแล้วก็มีเฟยมาบ้างแบบก่อนหน้านี้พี่เฟยแบบมาตลอดตอนนี้บึ้บใช่แต่ว่าหลักๆที่มาบ่อยๆก็จะเป็นพี่วิกเตอร์กับเมฆนั่นแหละก็ต้องมาสิยะเพราะพวกเธอเป็นเจ้าของถามเจาะลึกเข้ามาอีกนิดนึงว่าแบบว่าการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยพี่แบบคิดนานปะเอาจริงๆถามว่ายากไหมมันไม่ยากบางครั้งชิวๆได้เลยแต่บางทีมันก็จะต้องแอคทีฟขึ้นหน่อยเพราะว่าเขาเรียกว่าประเทศไทยต้องบอกประเทศไทยอย่างในกรุงเทพเนี้ยปัญหาหลักๆเลยก็คือช่วงฤดูฝนเนี่ยหาลูกค้ายากมากใช่คือไม่ใช่แค่รถติดอย่างเดียวแต่ว่าโซนตัวนี้จริงๆมันเป็นโซนแบบดีๆพนมยงค์เนาะมันเป็นโซนที่น้ำท่วมตอนที่เราแบบมาลงทุนตรงเนี้ยก็คือตอนนั้นไม่ใช่ช่วงที่น้ำท่วมใช่แล้วก็ไม่รู้ใช่อันนี้ก็เหนื่อยทำธุรกิจที่มีหน้าร้านมันก็เป็นอย่างนี้คือต้องบอกว่าอย่าว่าแต่ลูกค้าเลยพี่เองเนี้ยเราก็ยังลำบากมาทีคือแบบคิดแล้วที่จะมาทีเราก็จะเอาอะไรเราก็จะต้องไปอะไรที่เราจำเป็นเนาะใช่แต่ช่วงนี้ดีขึ้นแล้วเพราะว่ามันผ่านหน้าฝนมาแล้วใช่ไหมก็จะเป็นแบบโอเคคนก็เริ่มเยอะขึ้นซึ่งอันนี้แหละความยากของมันเนี่ยจริงๆมันคือการเล่นกับอีเวนต์สถานการณ์ต่างๆของกรุงเทพอย่างเช่นแบบสมมุติฝนตกรถติดมีอะไรกันมีสมมุติเทศกาลแบบพวกแบบเดือนเทศกาลเยอะๆอย่างเช่นเดือนธันวาเงี้ยแบบมีปีใหม่มีคริสต์มาสเขาคงไม่มาซ้อมมวยกันอะไรเงี้ย
ทุน อันนี้ เนี่ย เรื่องนี้ที่บ้านไม่เคยถามเลยนะ ลงทุนนี้ไม่เยอะ อย่างข้อแรกเงินก้อนแรกที่ลงทุนกันก็อยู่ประมาณคนละหลักหมื่น โอ้ แต่ว่ารวมๆแล้วก็เป็นหลักแสนเหมือนกันนะ เดี๋ยวนะคือก่อนหน้านี้ตรงนี้มันเป็นอะไรอ่ะ ก่อนหน้านี้ตรงเนี้ยมันเป็นยิมมวยไทย เพราะฉะนั้นมันปรับนิดหน่อย ใช่ หลักแสนมีบานปลายแบบไปถึงหลักล้านไหม มีคิดจะแบบบานปลายไหม คงไม่น่าจะถึงครับผมคือต้องบอกว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ต่อให้ยิงโปรโมทแค่ไหนมันก็ยังอยู่ในงบหลักหมื่นถามว่าตอนนี้ได้กำไรยังมันก็ได้ แต่ว่ามันก็ได้กำไรมาไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยคือเหมือนประมาณว่าแบบบางเดือนก็แบ่งกันบางเดือนก็ไม่แบ่งอะไรเงี้ยคือเอาง่ายๆก็คือเริ่มต้นลงทุนไม่เยอะเหมือนกระเป๋ามิวก้าของเราเริ่มต้นเนี่ยหลักพันหลักหมื่นน้อยๆอย่างเงี้ยแต่เราก็เอากำไรเอาอินคัมเข้ามาพัฒนาต่อซึ่งบางทีแบบเดือนแรกๆเราอาจจะไม่ได้เป็นปันผลใดๆก็ตามแต่ว่าก็พัฒนาต่อจนแบบทุกวันนี้ก็สบายแล้วเราไม่ต้องลงอะไรเข้าไปเพิ่มพอยต์ของธุรกิจนี้นะมันก็คือการแบบทำอะไรที่ชอบนะมันไม่ได้แบบว่าเราอยากจะแบบเติบโตไปถึงเท่านู้นเท่านี้เท่านั้นแบบประมาณเนี้ยคือแฮปปี้กันแล้วใช่จริงๆต้องบอกว่าธุรกิจที่เป็นแนวเซอร์วิสแบบเนี้ยพี่ไม่ถนัดด้วยคือสำหรับพี่มองไม่ออกว่ามันจะโตได้มากกว่านี้ยังไงสำหรับพี่มีหน้าที่แค่แบบโอเคหาลูกค้ามาเพิ่มแต่พี่เมฆมีธุรกิจที่พี่เมฆถนัดที่มุกก็เห็นมาตลอดที่บ้านเห็นตลอดแล้วหลายๆคนก็เห็นมาตลอดนะคะก็คือการทำแบรนด์เสื้อผ้าเพราะพี่เมฆเป็นคนที่แบบแต่งตัวแล้วก็แฟชั่นอยู่แล้วด้วยก่อนหน้านี้มีฟิลแฟนเป็นยังไงเป็นแบรนด์เสื้อผ้าสตรีทครับผมคือจริงๆหลักๆเลยก็เน้นเอาความชอบเหมือนกันเราอยากใส่เสื้อผ้าแบบไหนนี่คือโจทย์ฉะนั้นแล้วโดยหลักๆแล้วเกือบทุกๆคอลเลคชันเราจะมองว่าเราอยากจะแต่งตัวแบบไหนฉะนั้นแล้วการออกแบบอะไรต่ออะไรคือมันจะอ้างอิงมาจากที่ว่าพี่ใส่แล้วขึ้นคนอื่นใส่แล้วขึ้นไหมไม่รู้ไม่ได้แคร์ด้วยคือเอาจากตัวเองก่อนเหมือนมิวก้าพูดง่ายๆเอาจากความชอบตัวเองเอาจากความชอบตัวเองล้วนๆแล้วผมก็เชื่อว่าแบบเวลาที่เราเอาตามความชอบตัวเองมันต้องมีคนชอบแบบเราบ้างเลยวะใช่แค่นั้นเองหลักๆคือมันเริ่มจากตรงนั้นเองทำออกมาตอนแรกแบบเละเทะมากไม่มีระบบระเบียบพี่บอกว่าใจเกเรครับป่ะอันนั้นคืออันแรกป่ะใช่อันนั้นคือคอลเลคชันแรกเลยตอนนั้นแต่มันกวนโอ้ยดีนะชอบอะไรมันกวนๆอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่คือมันคล้ายๆมวยก็คือเรามาต่อยมวยแล้วเรารู้สึกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเราต่อยมวยไปด้วยหาเงินไปด้วยแล้วกันเราก็เลยทำในสิ่งที่เราชอบใช่ธุรกิจเสื้อผ้าที่ลงทุนไปเยอะไหมเอาจริงๆคือตอนนี้นะครับผมทำแบรนด์เสื้อผ้าอยู่2รายด้วยกันอย่างที่รู้รายแรกก็คือฟิลแฟนซึ่งทำเป็นเน้นสตรีทแฟชั่นแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าแฟชั่นสตรีทมันซบเซาลงอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เลยมาลอนช์เป็นไลน์เสื้อผ้าอันใหม่ก็คืออาคูบิคลับเนี่ยก็จะน้องรู้สึกว่าเป็นพรีเมียมขึ้นมาอีกนิดนึงเป็นแบบชุดนอนที่แบบว่ามีการแบบดีไซน์เป็นแบรนด์ของตัวเองอาคูบิเนี่ยเป็นภาษาญี่ปุ่นแปลว่าหาวซึ่งอาคูบิคลับเนี่ยมันเป็นชุดนอนพี่สังเกตเห็นว่าตลาดของชุดนอนการแข่งขันยังไม่สูงมากอันนี้คือเห็นเลยว่าจริงจังมันต่างจากฟิลแฟนตรงที่เรามองเห็นความเป็นไปได้ว่ามันขายได้จริงๆอันนี้เริ่มธุรกิจขึ้นมาแล้วอันนี้คือเห็นได้ชัดเลยว่าแบบเน้นเรื่องแบบความน่ารักดีไซน์แล้วก็คุณภาพแบบรูปนอนสบายอะไรอย่างเงี้ยมีพร้อมให้สำหรับแบบคนที่คิดว่าจะลงมาซื้อของอะไรนิดๆหน่อยๆมันเป็นแฟชั่นด้วยใช่คือหลักๆเราออกแบบให้มาเป็นชุดนอนแล้วกันแต่เราสามารถใส่ออกไปข้างนอกได้แบบว่าน่ารักด้วยลงทุนรวมๆแล้ว2แบรนด์นี้2แบรนด์นี้นะครับก็หลายแสนเลยภาคภูมิใจจริงๆหลังการเปิดยิมที่ได้บอกว่าเริ่มหลักหมื่นแต่พอเสื้อผ้าหลักแสนถามว่าหลายแสนไหมก็คือเราบางทีเราไม่แน่ใจตอนแรกเราลงเงินไปหลักหมื่นเงี้ยได้กำไรมารายได้ทั้งหมดคือหลักแสนเราหลักแสนไปทบต่อใส่เข้าไปอีกแล้วบางทีเรารู้สึกว่ามันไม่พอมันต้องเพิ่มอีกนิดนึงเอาเงินใส่เข้าไปอีกเพื่อให้ได้กำไรเพิ่มอีกอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าแบบตัวชุดนอนของพี่เมย์เนี่ยคือเขาดีเทลตั้งแต่กล่องนะตั้งแต่พัสดุนองของชำร่วยของแถมของคือมันดีเทลเยอะมากแบบทำอนิเมะให้กับแบรนด์เลยนะจริงๆอย่างเงี้ยต้องบอกงี้เลยแล้วกันคือเราเป็นญาติกับพี่แม็กที่ทำโฮเดมพี่แม็กซิมโฮเดมโฮเดมเดนิมนะคะโฮเดมเดนิมซึ่ง
เขามีศักดิ์เป็นอาเราใช่มีศักดิ์เป็นอาเรา แต่ว่าจริงๆอายุเท่าเรียกพี่เริ่มต้นมาจากที่ว่าเขาเป็นคนที่แบบอินกับอะไรแล้วเขาจะทำสิ่งนั้นแบบอย่างจริงจังตอนนั้นพี่เมฆก็อยู่กับเขาบ่อยด้วยแล้วก็เหมือนแบบเห็นอ่ะใช่เลยอินกับการทำธุรกิจแบบนี้ซึ่งถ้าเป็นธุรกิจเสื้อผ้าเนี่ยพี่คุมคุณภาพอยู่แล้วมุกเคยเห็นพี่เมฆแบบเสื้อล็อตที่เขาทำเสร็จอะพี่เมฆอย่างนี้ซูมแล้วก็แบบโทรไปหาเขาพี่ครับ อันนี้มันโอเคเหรอแม่โอเคเหรอคือบางทีมันแค่มันเลอะนิดเดียวแต่ว่ามันเป็นชื่อเสียงของแบรนด์อะเราไม่ยอมปล่อยผ่านแล้วคือเหมือนแบบอันเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่บางทีเราขาดทุนด้วยเพราะว่าเราไม่จบสักทีอะต้องบอกว่ามีเสื้อบางล็อตที่เราทำมาแล้วอะ60 กว่าตัวอะไรเงี้ยเราไม่ขายอะแล้วเราก็รู้สึกว่าก็มันไม่สวยมันเอาแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันแบบผมอินมากคือปกติอะถ้าพูดตามตรงนะเราซื้อเสื้อผ้าเสร็จปุ๊บอะเขาจะใส่แค่ถุงใส่ใช่ป่ะแล้วก็ส่งไปเลยสำหรับพี่มันไม่ได้แต่เราใส่ใจลูกค้าไงใช่คือพี่ก็ต้องทำอย่างน้อยๆพี่ต้องทำเป็นกล่องพี่จะไม่ทำเป็นใส่ถุงตอนนั้นแล้วขั้นตอนการทำมันยากป่ะในตอนแรกสุดเลยที่พี่เมฆแบบทำไม่ยากเลยเอาอย่างนี้แล้วกันอธิบายให้เป็นแบบโปรเซสเลยแล้วกันคือโปรเซสเนี้ยพี่จะทำงานกับเพื่อนอีกคนหนึ่งอย่างฟิลแฟนอะตอนนี้มีหุ้นส่วนกัน3 คนกับคูบีครับทำกัน2 คนหลักๆเลยอะก็แค่แบ่งหน้าที่กันเท่านั้นเองยกตัวอย่างฟิลแฟนเลยง่ายที่สุดแล้วคือพี่จะเป็นคนออกแบบเสื้อผ้าเราก็จะวาดแต่วาดแบบวาดร่างไปเลยแล้วเขียนว่าอันนี้คือแอปเปิลวันนี้คืออะไรคือแบบให้เห็นว่ามันคืออะไรลายแล้วก็พอส่งไปให้เพื่อนอีกคนหนึ่งแล้วเพื่อนคนนี้มีหน้าที่ในการที่จะหานักวาดซึ่ง process ที่เป็นเกี่ยวข้องกับการคุยโรงงานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็จะเป็นเพื่อนพี่หมดเลยก็คือเขาคนนี้ก็คือเหมือนแบบเป็นแนวประสานอะใช่เป็นแนวประสานงานซึ่งพอวาดเสร็จปุ๊บก็ไปคุยกับโรงงานคือการออกแบบทั้งหมดอะพี่จะเป็นเฮดหมดเลยเรื่องขนาดนู่นนี่นั่นพี่ก็จะไปสั่งโรงงานว่าอยากได้ผ้าแบบนี้สีแบบนี้ความหนาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราคุยเสร็จปุ๊บเราก็จะมาคุยเรื่องเงินกันว่าเราต้องจ่ายเท่าไหร่ขั้นต่ำกี่ตัวมีไซส์อะไรบ้างซึ่งส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นครั้งแรกเราลองทำไปก่อนก็ทำเป็นฟรีไซส์ก็ได้ใช่หรือว่าอาจจะพรีออเดอร์ก็ได้ต้องบอกว่าเราก็แค่ให้เขาทำเสื้อผ้าสำหรับที่จะมาถ่ายแบบเราก็ถ่ายแบบได้รูปเสร็จเรียบร้อยเราเข้าไปประกาศขายพรีออเดอร์เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เงินของเขาเพื่อมาจ่ายเสื้อผ้าแล้วเสื้อผ้าส่งมาถึงเราใช่ไหมอันเนี้ยพี่จะให้หุ้นส่วนคนที่3เป็นคนคุยกับลูกค้าเขาก็จะมีแค่หน้าที่คุยกับลูกค้าแล้วก็ส่ง deliver ซึ่งมันง่ายมากคือเหมือนประมาณว่าคนนึงเป็นหัวคนนึงเป็นแขนคนนึงเป็นขาคือพอมันทำงานร่วมกันแล้วมันสบายมากคือไม่ต้องมาวุ่นวายว่าแบบใครจะโหลดงานหนักอะไรเงี้ยลงตัวใช่ลงตัวซึ่งพอจะทำคอลเลคชันที่2เนี่ยมันจะเริ่มง่ายขึ้นแล้วเรามานั่งดูว่าคอลเลคชันก่อนหน้านี้คนส่วนใหญ่ซื้อไซส์อะไรเป็นแบบไซส์ตามที่เขาต้องการนะอันนี้คือคนชอบเยอะสั่งเยอะอันนี้คนชอบน้อยสั่งน้อยอันนี้แล้วกันผมบอกไงแล้วกันว่าคือการทำเสื้อผ้านะครับมันไม่ต้องทำเหมือนผมก็ได้แต่ว่ามันจะมีคีย์หลักๆเลยคือการทำเสื้อผ้าให้เราคิดว่าเราขายพระเครื่องให้เราขายของที่เป็นแบบพวกของสายมูพวกแบบตะกุดพวกแบบหินกำไรอะไรพวกนี้เหมือนกันหมดเลยสิ่งที่เราจะสามารถทำกับมันได้คือการสร้างเรื่องให้มันสร้างสตอรี่ให้มันอย่างผมออกแบบมาผมจะมีแบบแนวคิดของมันตลอดว่าเราจะใส่เสื้อผ้านี้ไปไหนได้บ้างเน้นเพื่ออะไรเสื้อผ้าแบบนี้มันจะไปอยู่ในจุดไหนได้บ้างมันจะทำอะไรได้บ้างแล้วแบบอย่างตัวละครตัวตุ๊กตาในนั้นมีเรื่องราวหมดที่เมฆสามารถเอามาเล่าเป็นเรื่องได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้คือสตอรี่แต่ทุกคนสุดท้ายแล้วแบบถ้าจะแบบเห็นแล้วอยากเริ่มทำธุรกิจมันไม่ได้มีรูปแบบสำเร็จรูปที่แบบว่าอย่างนี้คือถูกต้องอย่างนั้นคือถูกต้องนะก็สำหรับการทำธุรกิจของพี่เมฆก็ตอนนี้มี2อย่างหลักๆก็จะเป็นยิมนี้แหละยิมกับเสื้อผ้ากับเสื้อผ้าเพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบว่าดูรายการนี้แล้วรู้สึกว่าอยากจะทำตามอยากจะลองเริ่มอะไรอย่างเงี้ยก็ดูของพี่เมฆเป็นแบบตัวอย่างไว้นิดนึงก็ได้ว่ามันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมากงบน้อยอะไรเงี้ยแล้วแต่ทุกคนเลยแล้วแต่แบบกำลังของทุกคนแล้วก็แล้วแต่หุ้นส่วนโน่นนี่นั่นด้วยถ้าเราแบบงบยังไม่เยอะมากบางทีการมีหุ้นส่วนก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆพี่เมฆฝากหน่อยฝากร้านหน่อยทั้ง3อย่างเลยก็ขอฝากเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยสำหรับคนที่อยากออกกำลังกายนะครับสามารถมาที่ The Art of Boxing นะครับผมที่สุขุมวิท 71 ได้ครับอันนี้คือยิมมวยครับแล้วก็ตอนนี้มีแบรนด์เสื้อผ้า2แบรนด์นะครับคือแบรนด์ Street Feel Fan ครับผมกับแบรนด์เสื้อผ้าชุดนอนที่กำลังจะปล่อยแล้วชื่อว่า Akubi Club นะครับผมก็สามารถไปตามได้ทาง IG
ค่ะแล้วครั้งหน้านะคะอยากให้ไปสัมภาษณ์แบบนักแสดงศิลปินคนไหนที่เขาแบบมีธุรกิจอยู่นะคะก็คือสามารถคอมเมนต์ขอมาได้เลยเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังแบบลิสต์อยู่เนาะว่าเราจะไปสัมภาษณ์ใครดีนะคะคอมเมนต์กันมานะคะแล้วก็ฝากรายการใหม่ของมุกเลยนะคะมุกมีธุระนะคะฝากด้วยค่ะบ๊ายบาย